ยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจจากคณะนักร้องประสานเสียงมหาวิทยาลัยมหิดลกับความสำเร็จระดับโลกเมื่อระหว่างวันที่ 26 เมษายน ถึง 4 พฤษภาคมที่ผ่านมาณ กรุงมอสโกประเทศรัสเซียได้จัดการประกวดคณะประสานเสียงระดับนานาชาติขึ้นในรายการ The International Competition of Children and Youth Chorus and Vocal Chorus Ensembles ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเทศกาลดนตรีระดับโลกของเมืองมอสโกก็ถือว่าเป็นตัวจุดเริ่มที่ดีนะครับที่จะทำให้วงการประสานเสียงในประเทศไทยและนานาชาติเริ่มยอมรับนะครับซึ่งเป็นหนทางที่ดีสำหรับวงที่จะเติบโตในอนาคตที่จะก้าวสู่เวทีระดับโลกต่อไปจริงๆแล้วก่อนไปเนี่ยไม่ได้คาดหวังไว้ว่าจะได้รางวัลอะไรแต่คือเราคาดหวังไว้ว่าเราจะได้ไปสนุกแล้วก็ได้ไปลองสนามกันได้ไปเจอประสบการณ์ใหม่ๆกับชาวต่างชาติแล้วก็ได้ไปฟังคอรัสของจริงจากต่างประเทศนะคะนั่นคือสิ่งที่พวกเราหวังกันไว้และในการประกวดคณะนักร้องประสานเสียงครั้งนี้ก็มีคณะหนึ่งเดียวจากเอเชียเข้าร่วมการประกวดนั่นคือคณะนักร้องประสานเสียงมหาวิทยาลัยมหิดลจากประเทศไทยและพวกเขายังได้รางวัลชนะเลิศกลับมาให้คนไทยอีกด้วยรู้สึกดีใจเหมือนแบบเป็นตัวแทนของประเทศด้วยเป็นแบบเอเชียวงเดียวที่ได้ไปแข่งที่นู่นแล้วก็เราได้รางวัลพิเศษกันมาทั้งหมด3คนเนี่ยก็แบบรู้สึกดีมากๆครับขอขอบคุณมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับที่มีส่วนสำคัญในการผลักดันโครงการและขอขอบคุณท่านอาจารย์สุกรีนะครับที่คอยผลักดันนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจเพื่อให้โครงการนี้สำเร็จและขอขอบคุณไทยเบเวอเรจด้วยนะครับที่มีส่วนในการสนับสนุนด้านเงินทุนนะครับไทยเบฟขอบันทึกคณะนักร้องประสานเสียงมหาวิทยาลัยมหิดลกับความสำเร็จระดับโลกเพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทยบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน